ดีทุกคนด้วยนะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกมโรบอกนั่นเองเย้ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาหาอะไรสักอย่างกันนี่จะหนูแกจะหนีไปไหนฮะนายรีบหนีไปแล้วด้านบนเนี่ยผู้หญิงคนนี้มันอันตรายไม่ปล่อยให้แค่หนีไปหรอกเอ้ยตรงนี้กี่ห้ามโดนนะเนี่ยแหมบอกแล้วให้ระวังฉันบอกแล้วว่าให้ระวังต้องรีบหนีเมื่อกี้นี้อาจจะเป็นภาพยนตร์นิดหน่อยนะจ๊ะเรียบหนีดีกว่านี่เธอทำไมหนีทำไมเธอหนีอากาศจังเลยอะเอาล่ะเราจะรีบหนีไปดีกว่าพร้อมกันวันเดือนปียังไม่ได้เกิดเลยชาตินี้นี่นายนี่โง่จริงๆเลยอะโดนผู้หญิงด่าซะได้ว้าวผู้ชายคนนั้นเนี่ยหล่อจังเลยน่าจะเป็นเจ้าของบ้านละมั้งโอ้ยนี่พวกเธอดูนี่สินายรีบเข้าไปประตูนี้แล้วเร็วๆก่อนผู้หญิงคนนั้นจะมาว้าวนี่บ้านหรืออะไรกันเนี่ยน้ำท่วมแล้วไงนั่นบ้านเธอในรกว่าไงจ้าหนูนายรีบหนีไปไหนไม่ได้แล้วไงเราหลัดดีครับนี่เธอรีบไปสิโอเคเธอต้องรีบไปแล้วเถิดเธอเมื่อกี้นี่มันค้างไงกันเล่ามีหนังสือเดี๋ยวนะช่างวันเท้าฉันไม่ได้โดนพื้นนี่ทำไมฉันถึงตายนั่นเองไม่ซื้อขี้เกียจซื้อหรอหัวร้อนต้องรีบหนีไปแล้วตอนนี้ลาแล้วไงไหนที่เสิร์ชสวรรค์ต้องหนีออกมาจากที่นี่จนได้ท่าเด้นี่นายอย่าเพิ่งคิดไปเพราะผู้หญิงคนนั้นน่ะรออยู่ตรงหลังประตูนั่นฉันรอเวลาที่คนจะออกจากบ้านนายออกจากบ้านไม่ได้หรอกต้องรีบไปทางนี้เร็วๆนี่มันทันเขาไม่ให้โดนถอนไม้เหรอไม่สิไม่รู้ โอเคไม่ให้โดนสุดยอดวันเดือนปีสวัสดีครับนี่ใครอยู่ไหมเนี่ยบ้านผู้หญิงนี่ใครตัวมโหฬารมหาสร้างมากเลยมีทั้งสนามเด็กเล่นด้วยยังไงก็ช่างเถอะต้องรีบหนีไปก่อนที่นี่เนี่ยมันน่าจะฆ่าเด็กผู้หญิงไปหลายคนแล้วดูสิมันเสียงสับประหลาดหรือเปล่าก็ไม่รู้อะเสียงใครยิงกันต้องรีบขึ้นไปแล้ววันเดือนปีเดี๋ยวอะไรเนี่ยตรงหัวไงเพื่อนฉันก็ยังไม่ได้โฆษณาเนี่ยก็เยอะเหลือเกินวันเดือนปีเพื่อนหน้าฉันเนี่ยจะคุบดินหมดแล้วจะเป็นมะเร็งไหมก็ไม่รู้นี่คือคำสั่งของรถมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าอกแกฮะมอเตอร์ไซค์พูดได้นี่นายพูดได้ตั้งแต่ตอนไหนแล้วเนี่ยฉันก็ไม่รู้แต่เป็นว่านายจะต้องหนีไปล่วงไปใช่นะรีบกระโดดขึ้นไปแล้วเอาละนี่ก็ใหญ่จริงๆเลยนี่ฉันรู้อีกทีนะมันยางลบมามอเตอร์ไซค์ว่าแต่นายอยู่บนหน้าอกฉันนี่เป็นปีละโอ้โหไหลลื่นเป็นลื่นดองหญิงคนนี้เนี่ยคิดจะสร้างกับดักไว้ให้เราสินะอย่าเนี่ยก็เปื้อนแสงกัมมันตภาพรังสีหรือเปล่าก็ไม่รู้มาไงเป็นไงคิดว่าตัวเองจะเก่งนักเหรอเสื้อแกหกบาทไปเลยมอไซค์บ้านี่ฉันจะเป็นมอไซค์สามารถเป็นยามหานาเทียมทำให้แกเนี่ยไปไหนมาไหนก็ได้นะโอเคแล้วก็เป็นแค่วอปเปอร์เท่านั้นแหละไม่ต้องมาพูดเลยรีบไปแต่ฉันนี่ก็แปลกจริงเนาะมีเพื่อนเป็นมอเตอร์ไซค์สุดยอดต้องรีบไปแล้วหินนี่ก็จะเอาไปถึงไหนเนี่ยขอโทษที่มีคำหยาบนะ
คนนั้นแท้ๆว้ายาอีบ้าเอ้ยใครด่าฉันเหรออะไรผู้หญิงคนนี้อยู่แถวนี้เหรอเนี่ยรีบไปดีกว่าอะจุฉันก็แค่ยิงลูกปืนไปหาเธอนะอีบ้าวนเดินโดยมึงดูส่งลงมาให้เราเคียงคู่นี่นายจะร้องเพลงให้ใครเอาเนี่ยมาใส่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาละอย่าร้องข้างรอดอ่ะ What the fuck you ว้าวสนามเด็กเล่นเขายังไม่หมดแล้วเนี่ยนี่สายอะไรเนี่ยห้ามมันโดนนั่นเหรออีบ้าเอ้ยกิจวางกับดักฉันแล้วไงฉันไม่ทำให้แกวางกับดักนายอย่าพูดไปหน่อยเลยขนาดฉันยังโดนอีบ้าในที่สุดก็ผ่านเจ้าพวกนี้มาได้สักทีเช้านี้เนี่ยมันอะไรกันล่ะเนี่ยเฮ้ยมันคล้ายๆกับแกจะหนีไปไหนเหรอฉันไม่อยากให้แกหนีหรอกน้อยยินอะไรไม่มาแล้วโอ้มีอะไรเนี่ยมีเสียงแม่เขาด้วยเขาชื่อกันนั่นเหรอเฮ้ยได้มาก็ดีรีบหนีไปเถอะนี่เนี่ยเป็นอะไรบางอย่างแน่เลยอ่ะเป็นเตาแก๊สสุดยอดต้องขึ้นมาบนหม้อนี้แล้วก็ค่อยๆลงมาเหรอโอเคนี่ด่านพิซซ่ายังไงก็ไม่รู้นั่นน่ะฉันก็แค่ไปก๊อปปี้มาเท่านั้นเองอ่ะเร็วรีบไปค้างมันค้างอีกแล้วรีบไปตรงผักพวกนั้นเร็วแม่มันมาแล้วฮะแม่อะไรหรอก็แม่เด็กคนนั้นไงเรานี่บ้าเอ้ยจะวางกับดักฉันไปถึงไหนแล้วเนี่ยน้อยไอ้นี่ก็ตายไปแล้วด้วยว้าวอันนี้เหมือนอะไรสักอย่างก็เป็นได้เนาะโอเครีบมาดีกว่าว้าวเกือบโอเคเรียบร้อยเซฟดอกนี้เนี่ยเป็นจานฟึบงับเฮ้ยแล้วจานเนี่ยมันลื่นหรือเปล่าเนี่ยเรียไตไปแล้วเรียไตโหไตซ่อมนี่ก็ราคาแพงเนาะ10 บาทซ่อมมี3แง่งอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้วันเดือนปีมันลื่นมากมันลื่นไหมเนี่ยโอ้ยมันเหมือนโดนก๊อปปี้ด่านยังไงไม่รู้โอเคมาแต่อยู่ด้านนอกนี่ก็เล็กๆอยู่ดีๆทำไมด้านในใหญ่แล้วเนี่ยว้าวเสียงทอดสุดยอดมีแม่เข้ามาในนี้เหรอทำไมผักมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนี่ตัวอะไรนี่ตกลงมาไม่อยากให้แกทำอะไรอย่างนี้หรอกอีบ้ากินเนี่ยก็หอมจริงเลยอยากจะลงไปจริงๆนี่ท่านี้มันท่าสายย่อจริงก็ไม่รู้อ่ะเอาล่ะฉันก็ลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเขากอดขาเธอเอาไว้โอ้ยเกือบมันอะมะเขือเทศมันจิ้มฉันไม่ใช่มันยองเนื้อต่างหากแล้วกลิ่นแม่ทอดอะไรเนี่ยหอมจริงเลยเอาล่ะวันเดือนปีเกิดโอ้ยเกือบตายยอดและแม่จอยฉันเลยทำไมนายต้องแหกปากดังด้วยอีมดมอไซค์บ้าวันโอเคประมาณนายแหกปากอีกแล้วฉันลุ้นนี่นะนายห่วยแตกกันแหละทำไมนายเสียงมันฉันดังเลยมอไซค์น้อยเอาล่ะวันเดือนปีเกิดจับโปรแกรมก็พูดได้นั่นเลยเนาะโอ้
ยไปแล้วตกใจหมดรีบหนีเถอะรีบปีนพวกโซฟานี่ไปผู้หญิงคนนั้นน่ะกำลังตามมาฮะจริงเหรออุ้ยต้องรีบไปแล้วถ้าใครที่กำลังดูอยู่เนี่ยขอให้กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่พาร์ท 2เดี๋ยวให้ฉันปีนนี้ขึ้นไปก่อนแล้วค่อยเจอปึ้งบายบายเจอกันใหม่พาร์ท 2นะเว้ยนี่ควันโอ้ยโอ้โหคนนี้เยอะจริงๆเลย